สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ครับวันนี้ผมก๊อฟ Cat Fight ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการรวมไฟล์ MP3 หลายๆไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวนะครับใครที่มีไฟล์ MP3 เป็นไฟล์เพลงไฟล์เสียงนะครับและต้องการเรียงต่อกันรวมเป็นไฟล์เดียวครับอย่างเช่นเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยต้องการฟังเพลงระยะยาวใช่ไหมอาจจะรวมเพลงทั้งหมดนะครับที่เราชอบเนี่ยนะครับและเป็นไฟล์เดียวเวลาเปิดฟังจะได้ง่ายนะครับซึ่งขั้นตอนในการรวมตัวนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการรวมไฟล์ MP3 หลายๆไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวได้ง่ายครับผ่านตัวโปรแกรมชื่อว่า Format Factory นะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็จะมี2ลิงก์ก็คือลิงก์นึงเป็นลิงก์ในการดาวน์โหลดนะครับอีกลิงก์นึงเป็นลิงก์การติดตั้งนะครับขั้นตอนในการติดตั้งนะครับพี่ก๊อฟขออนุญาตข้ามไปนะครับตอนนี้นะครับเรามาเปิดตัวโปรแกรมตัวนี้เลยชื่อว่า Format Factory นะครับพอเราเปิดขึ้นมานะครับให้เรามาที่หัวข้อคำว่าเสียงครับเสียงนะครับที่เป็นรูปเหมือนตัวโน้ตนะครับตรงนี้นะกดเข้าไปครับแล้วจะมีหัวข้อที่เป็นรูปตัวโน้ต2ตัวบวกกันนะเห็นไหมนะครับก็คือตัวรวมเสียงนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถรวมไฟล์ MP3 ได้นะครับกดเข้าไปครับพอเรากดเข้ามานะครับหัวข้อแรกที่อยากแนะนำก็คือ Output Format นะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้เป็นนามสกุลอะไรเวลาเราแปลงไฟล์ออกมาแล้วนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับต่อมาครับอีกหัวข้อหนึ่งก็คือการตั้งค่าขาออกครับการตั้งค่าขาออกที่เป็นรูปฟันเฟืองนะตรงนี้นะครับคือกดเข้าไปครับเราสามารถเลือกได้ว่าคุณภาพของไฟล์เนี่ยต้องการเป็นคุณภาพไฟล์แบบไหนนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับถ้าเราเลือกเสร็จแล้วก็กดบันทึกครับนะครับแล้วกดตกลงนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วกดตกลงอีกทีนะครับเพื่อเขาเรียกยืนยันว่านามสกุลไฟล์ที่เราต้องการเป็นแบบไหนนะครับจากนั้นนะครับมาเลือกที่หัวข้อสำคัญก็คือ add file ครับ add file นะครับกดเข้าไปครับซึ่งพี่ก๊อฟขออนุญาตแนะนำว่าตัวนี้เป็นไฟล์พี่ก๊อฟเป็นไฟล์ตัวอย่างนะกันก็คือไฟล์พวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะซึ่งพี่ก๊อฟจะรวมสัก3เพลงแล้วกันนะครับกดลากเลยนะครับอันนี้นะครับกด Open นะครับหรือจะแอดเพิ่มอีกทีก็ได้นะครับกดแอดเพิ่มอีกทีก็ได้นะครับแอดไฟล์เพิ่มตามความต้องการได้เลยนะครับเมื่อเราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือมาดูที่อีก2หัวข้อครับหัวข้อนี้ก็คือลบนะครับกรณีที่เราบอกว่าไฟล์เนี่ยเราไม่โอเคแล้วนะครับเราต้องการล้างใหม่หมดก็กดตรงนี้ได้นะครับอย่างนึงก็คือเลือกโฟลเดอร์ที่ไปเก็บนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับเมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กดตกลงครับเมื่อกดตกลงเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้นะครับให้เรากดคำว่าเริ่มได้เลยครับจากนั้นนะครับระบบก็จะทำการนะครับในการแปลงไฟล์ให้เรานะครับซึ่งช้าเร็วอยู่ที่ขนาดของไฟล์ด้วยนะครับแล้วก็จำนวนระยะเวลาในการเขาเรียกแปลงไฟล์ด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีไฟล์เสียงขนาดยาวขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะใช้เวลานานหน่อยถ้ามีไฟล์เสียงระยะเวลาสั้นนะครับก็แปลงได้เร็วหน่อยนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของ performance คอมพิวเตอร์เราด้วยนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับจะขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกดเปิดเพลงฟังได้เลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ง่ายครับเพราะว่าตัวนี้แอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับแล้วก็สามารถรวมไฟล์เสียง MP3 ได้ง่ายนะครับใครที่ต้องการรวมไฟล์เพลงนะครับหรือไฟล์เสียงต่างๆนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ